มาถึงแล้วครับเทนตักกัปตันทีมสตาร์นะครับผมท็อปณภัทรโชคจินดาชัยคนเดิมเลยมาถึง APT ไทเปครั้งแรกของปีผมพร้อมที่จะนำเทนตักทีมสตาร์ทุกคนไปสู่ฝั่งฝันนะครับซึ่งต้องบอกว่าคิดถึงการเล่นโป๊กเกอร์ที่ไทเปมากๆนะครับล่าสุดที่มาไทเปเนี่ยก็ประมาณเดือนที่แล้วเนาะแค่เดือนเดียวก็คิดถึงแล้วคิดดูดิซึ่งครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นจัดที่ Race Space แล้วเนี่ยก็มีจัดที่ APA ด้วยนะครับคือ Asia Poker Arena จัด2เวนิวเลยทุกคนแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับกัปตันทีมสตาร์ไฟในตัวของผมมันยังลุกโชนอยู่เพราะฉะนั้นผมจัดไปเลยครับที่ High Roller Outer Stack Day 1 อันนี้ค่อนข้างที่จะ late range นะเข้าไปมีประมาณ30 กว่า Big Buy แต่ว่าพอเล่นได้ครับเพราะว่าไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่เป็น Bounty ที่ต้องมี stack อะไรเยอะมาก let's go yeah no chill no rest ล่ะสวัสดีครับสวัสดีชาวเทนหน้าตักนะครับก็ผมกลับมาแล้วครับหลังจากที่หายไป6 เดือนนะตอนนี้อยู่ที่ไทเปเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงแข่งสักรายการหนึ่งเดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อนว่ามีรายการอะไรบ้างอยากจะขอแค่ ITM ก็พอใจแล้วเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานเนาะก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับทุกคนไปลุยกันครับผมหลังจากไปกินข้าวช้อปปิ้งมานะครับตอนนี้กำลังมีความสุขเดี๋ยวเราจะมาไม่มีความสุขกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไปลงรายการ High Roller Ultra Stack Day 1 นะครับกัปตันของเราก็กำลังเล่นรายการนี้อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวไปตบกัปตันซะหน่อยดีกว่านี่เจอกันThat's my hand. Ace 8 or King 7? Last it out. Oh my god. Oh, okay. Oh, okay. Good for me. No need to break up. ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับ High Roller นะก็วันนี้เป็นวันที่แบบการ์ดเดทมากๆวันหนึ่งเนาะก็เมื่อเช้า ITM ไปแล้วเมื่อกี้ก็เหลือประมาณ10 Big Buy แต่ว่า10 Big Buy ใน Ultra Stack มันน้อยมากๆครับเพราะว่า average มันอยู่ประมาณ50 Big Buy เนาะ40 ถึง 50 Big Buy เท่ากับว่า10 Big Buy เนี่ยเหมือนผมเหลือประมาณแบบ4 Big Buy ของทัวร์ไซส์ปกติเนาะก็ all in ไปด้วย King 7 Offsuit ครับก็เจอ A8 รับก็ King on the turn นะครับแล้วก็ River เป็น A นะครับก็ตกไปเรียบร้อยครับก็ High Roller Ultra Stack นะครับ buy in 75,000 ไต้หวันดอลลาร์นะครับทั้งหมด399 buy in ตอนนี้เหลือ128แบ็คเข้าสู่ Day 2 เรียบร้อยแล้ว Average Stack อยู่ที่ 620,000 ผมแบ็ค1,280,000 ก็ประมาณ 2x average ถือว่าค่อนข้างเฮลตี้นะก็คาดหวังเยอะนะรายการนี้เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่ผมตก Day 2 ค่อนข้างบ่อยมาถึงเวลาที่เราจะแก้แค้นแล้วครับก็อาจจะเป็น Top 5 Stack ของวันพรุ่งนี้ครับอาจจะ Top 10 เนี้ย Top 10 แน่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่า Top 5 หรือเปล่าก็ลุยกันต่อ
Let's do the turn. All right, once again, hand number 3, Toro Dealers, please deal one hand. Let's do the river. You guys are all in the money. Congratulations. ที่ในวันนี้มันยังไม่พอครับยังไม่พอใจ เราต้องไปถึงแชมเปี้ยน ตอนนี้เหลือ3ตัวสุดท้ายแล้วครับ22ตัวสุดท้ายเสียฟลิปใหญ่มากอะเกือบ70บิ๊กไลน์เอคิงเจอคู่คิงทำให้จาก7ล้านเหลือประมาณ2ล้าน6แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็ไปเอา A10 ไปแคร็กคู่คิงมาได้เขาแจม11บิ๊กไลน์เราก็คอก็เลยมีตอนนี้มี4ล้านประมาณนั้นก็เหนือกว่า average นิดนึงก็เสียวฮะแต่ก็เราก็ไปกินคู่คิงอีกคนหนึ่งมาได้ก็ถือว่าเป็นอันดีก็เจ้าพักแป๊บรายการ 75,000 High Roller Ultra Stack ครับ Rate Registration ของรายการนี้ลงไปมีประมาณ 3.3 Big Buy แล้วก็ลำแบ็กมาล้าน2พอแบ็กมาล้าน2เสร็จปุ๊บก็เล่นวันเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นโอเคแล้วนะมีชิป7ล้านแล้วก็มีแฮนด์ที่แบบฟลิปสำคัญเป็น crucial flip ก็คือ A King Off กับคู่ King ทำให้เหลือ3ล้านอะไรเงี้ยเนี่ยอยู่สแต็ก3ล้าน4ล้าน3ล้าน4ล้านมาจนเข้า2ตัวสุดท้ายแล้วก็ไปฟลิป A King Off ประมาณ6 Big Blind ครับเจอกับคู่5ก็เป็นซีเรียลที่โอเคแล้ว6 Big Blind ได้ A King ก็คือแบบพรีเมียมจัดละทำให้ตกในที่14ครับถือว่าเล่นโอเคแล้วล่ะ สวัสดีค่ะหวานซาซ่าค่ะตอนนี้นะคะหวานก็ถึงไทเปเป็นที่เรียบร้อยนะคะพร้อมแล้วสำหรับการแข่งขัน APT ไทเป 2026 นะคะต้องบอกว่าตัวหวานเองเนี่ยมาแข่งทุกปีละ2 รอบนะคะปกติเนี่ยนะคะหวานเคยแข่งทั้งที่ Asian Poker Arena นะคะแล้วก็ที่ Race Space นะคะแล้วก็กลับมาแบบว่าเป็นที่ใดที่1ใช่ไหมแต่ว่าปีนี้เนี่ยมีความพิเศษมากเลยเขาแข่งทั้ง2ที่นะคะบรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะแล้ววันนี้ค่ะหวาก็มาลงรายการ Women's Event นะคะซึ่งเป็นรายการที่แบบลงจากเครื่องมาปุ๊บเนี่ยจะต้องมาเล่นรายการนี้เลยบินมาเพื่อรายการนี้เฉพาะเลยนะคะเดี๋ยวจะเป็นไงไปดูกันค่ะ
น้ำหวานนะคะงามสิริค่ะ เมื่อกี้นะคะก็มีเล่น Women Event ค่ะ แต่ว่าเป็นแบบพิเศษก็คือเป็น Bounty ถ้าได้3หัวเนาะก็คือเกินทุนละก็ถือว่าพึงพอใจละ แล้วก็เมื่อกี้ก็คือเข้ารอบ Final Table นะคะ แล้วก็ตกอันดับ 4 ก็ชิดเราจริงๆก็อันดับโลแหละจริงๆแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำดีสุดละ เพราะว่าเราอยู่ที่แบบ8 Big Buy อยู่ที่ AJ เนาะมี Cut Off Open เราก็แจม Cut Off เป็น 80 แต่ว่าเราก็แพ้สเตจพอดีเลยน้องคนไทยนี่แหละค่ะที่ตบแต่ว่าก็ดีใจด้วยที่ว่าน้องเป็นคนชนะจะได้แบบว่าไทยแลนด์สู้ๆต่อไป สวัสดีค่ะ ชื่อโฟนวรากรค่ะ 10K Women Event Big Bounty ค่ะ ได้เข้า Final Table ค่ะ มีพี่คนไทยด้วยชื่อพี่น้ำหวานค่ะ ตอนแรกค่อนข้างกลัวแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ กลัวทำได้ไม่ดี เพราะปกติก็ไม่ได้เล่นทัวร์บ่อย แต่พอเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็เล่นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เสียใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้ามีความอดทนมากกว่านี้นิดนึงก็คงจะได้ที่ 1 แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาเอาใหม่ค่ะ สิงโตวันนี้ผมถึงเช้าเล่นรายการแรกของผมแบบเป็น ABT Super High Roller เนาะตัวสิงโตสีเงินแล้ววันที่2บุลเลตครับแต่ว่าแบ็ค 1.53 ล้าน ซึ่งก็เกิดอัพเดตเนาะอัพเดต 1.2 ก็พรุ่งนี้เรากลับมาบลาย30,000 เป็นบิ๊กบลายเราก็จะมีประมาณ50เลยก็เดี๋ยววันนี้ฝากเชียร์นะครับวันนี้ผมเล่นซูเปอร์ไฮโรลเลอร์ที่แบงค์มาจากเมื่อวานนะครับตอนแรกเรามีประมาณชิปอันดับ 6ตอนที่เริ่ม Day 2 ก็คือว่ามี 29 คน 20 คนไอเทมผมก็ทอดแท่งครับช่วงแรกเหมือนแบบเป็นบลัฟบางตาที่อาจจะไม่ได้จำเป็น แต่ว่าแบบผมอยากลองแบบ experimental line ในซีรีส์นี้นี่เป็นรายการแรกของผมนะผมเพิ่งกลับมาจาก WSOPE แล้วก็พักประมาณสัก 10 กว่าวันจริงๆดีใจครับกลับมาเล่นค่อนข้างสนุกแล้วก็เหมือนแบบลองอะไรใหม่ๆโชคดีที่เรายังแคสได้อยู่ถึงแม้ว่าตอนแรกเราเริ่มต้นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายน่าสนใจเพราะว่าตอนนั้นไอเทมแล้วเนาะเหลือ18 คนเบิร์นปุ่มที่เป็นคนอินโดนีเซียน่าจะเป็นนักธุรกิจเขาเปิดใส่บิ๊กไลน์ผมตอนนั้นผมมีประมาณ 10.5 บิ๊กไลน์ผมมี 640,000 นี่แหละแล้วก็บิ๊กไลน์ 60,000เขาเปิดผมมีควีน10ผมดีเฟนมันตกควีน18 เรนโบว์ผมมีท็อป2ดีมากเลยแต่บอร์ดนี้เป็นบอร์ดที่ดีสำหรับเขาผมเช็คเขาได้เทิร์นมา A ไม่มีซื้อสีนะ A มันดีมากสำหรับเขาเวลาเพราะไพ่ผมมันแทบจะเป็น A ไม่ได้เลยเพราะแทบทุก A ผมจะแจมพรีฟลอปถูกไหมครับ10 วิผมก็เลยเลือกที่จะเช็คเขาที่เขาเป็น100,000 ชิปใส่ประมาณ300,000 นิดๆอย่างเงี้ยครับคือผมว่าจริงๆอ่ะผมควรแค่คอเพราะว่าตามหลักการเลยนะเทอรี่เพราะว่าไพ่ผมมันมี A ไม่ได้แล้วก็คิงแจ็คก็แทบจะไม่มีเลยดังนั้นเรนจ์มาเทคคือเข้าหมดเลยเขามีเซตทุกเซตเขามี2คู่ A ทุกอันไพ่เรามันจะเป็นคู่เดียวซะเยอะนะแบบเป็น 10x แบบคู่10คู่8คู่แหม่มอย่างเงี้ยครับแต่คราวนี้ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เล่นค่อนข้างเซฟดังนั้นเทอรี่ behind calling turn คือละครเทิร์นเพื่อให้เขาบลัฟริเวอร์ด้วยแบบ king high หรือว่าคู่เล็กๆเพราะว่าเขาจะต้องควรที่จะรู้ว่าเราไม่มี A ถูกไหมครับเขาต้องการที่อาจจะแบบเบสเทิร์นแล้วก็บลัฟริเวอร์ด้วยแบบคู่5หรือว่าคิง9คิง7เงี้ยเพื่อให้ผมหมอบ8หมอบ10เงี้ยครับแต่ผมคิดว่าคนนี้เขาไม่น่าจะทำอย่างนั้นผมคิดว่าคนนี้ถ้าเกิดเขามีคิงไฮก็อาจจะเป็นตัวฟอร์มเราหรือถ้าเขามีคู่เล็กๆเขาอาจจะเช็คเทิร์นอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเขามี A ผมก็เลยออินไปถึงแม้ว่าไพ่ผมเรนจ์มันไม่ค่อยจะมีดราฟเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะบอก A แล้วก็เหตุผลที่แจมเทิร์นเพราะว่าผมกลัวว่าถ้าเกิดว่าผมแค่คอไปแล้วก็ริเวอร์มันตกตัวที่น่ากลัวอาจจะเป็นคิงแจ็คหรือ9แล้วเขาบังเอิญมี A7 A6 เนี่ยเขาอาจจะเช็คแบ็คผมรู้เสียแวลูไป300,000 กว่าจิ้มนะครับผมก็เลยเลือกที่จะแจ
มไปซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าเราจะเรสเซิร์ชผมก็ไปนั่งคิดดูอีกเมื่อกี้ว่าคือเขาเบ็ดแสนผมมี401,000ใช่ไหมผมควรที่จะแบบ260,000อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อเขาบลัฟคิงไฮบลัฟคู่เล็กถ้าเกิดผมบลัฟด้วยแบบ98หรือว่าแจ็ค2ไงเขาก็หมอบอยู่ดีแต่ก็ไม่เป็นไรผมเลือกที่จะแจมเพราะผมคิดว่าคนนี้เขาไม่หมอบเอเขาคอด้วย A9 แล้วเขาติดแจ็คผมก็เลยออกแต่ที่เสียดายก็คือว่าถ้าเกิดผมแค่คอเทิร์นแบบที่ตอนแรกที่จะทำอะครับแจ็คตกผมหมอบได้เพราะว่าคิงเป็นสเตทแก้เป็นสเตทแล้วผมรู้สึกว่าเขาไม่มีทางที่จะบลัฟผมปลดนี้เสียดายนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับผมได้ที่18ก็ได้มินแคชสวัสดีครับ ชื่อฟุกอัตติรุตนะครับวันนี้เล่น Mystery Bounty 5B ครับ เข้า Day 2 แล้วครับ 110,000 ชิปครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโอ๊ตคณาพงศ์ครับ สวัสดีครับ ผมต่อธนดลครับ วันนี้เล่นมิตารี่ไฟบีครับเข้าเดทูครับ มี170,000 ชิปครับ ผมก็ชิป107,000เท่าพี่ต่อเลยครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้ก็ตกรอบมาแล้วครับทุกคนตกในอันดับที่ 4 ครับได้รับเงินรางวัลก็คือ 3 คนสุดท้าย แต่ว่าเราตกเป็นบับเบิ้ลบอยนะครับก็เจ็บใจนิดนึงแต่ตอนนี้พี่มะนาวของเราก็กลับบ้านไปแล้วเพราะว่าเขามีอาการป่วยนิดหน่อยก็แอบเสียดายทุกคนมันอีกนิดเดียวโอเคทุกคนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ลุยกันใหม่สวัสดีครับ นายวิชพัฒน์ครับ 8K ครับซูเปอร์ไฮโปเทอร์โบตื่นเต้นดีครับฟิลแบบว่าคนมันเยอะไปหมด แล้วก็สนามท้าทายมาก ผมเพิ่งมาปลดล็อกวันนี้แบบผมลงไปประมาณทั้งหมดแบบ5บูเลตอันนี้เพิ่งมาสำเร็จมี1แฮนด์ครับก็คือเป็น King 7 สูตรคนหนึ่งโอเพนมาครับมาถึงผมที่เป็นบัตทอนผมออินเพราะว่าผมเหลืออยู่ประมาณ3บิ๊กไบเพื่อกดดันบิ๊กไบให้หมอบแต่ว่าบิ๊กไบมาด้วยก็เป็นเขาเป็น A ซูตแล้วก็อะไรบอกกันเองสรุปว่าผมไปฮิตคิงที่ริเวอร์กลายเป็นคิงกูดครับก็เลยทำให้อยู่รอดมาถึงไฟนอลเทเบิลก็ตื่นเต้นครับสนุกดีแล้วก็อย่างน้อยก็ไม่อายเพื่อนแหละผมปลดล็อกถ้วยคนแรกของแกงแหละรอคนอื่นตามมาอยู่สู้ๆครับสวัสดีครับ
สวิตสรวิทย์นะครับวันนี้ก็ได้แชมป์มาครับรายการพอร์ตลิมิตโอมาฮาครับบิ๊กบัลตี้ครับผมเป็นพอร์ตลิมิตโอมาฮาไฮนะก็คือได้ไพ่4ใบแล้วก็เล่นฟลอปปกติแต่ว่าเราก็ห้ามเบสเกินพอร์ตตอนโชว์ดาวก็ใช้2ใบในมือกับ3ใบในบอร์ดครับเป็น make the best hand ก็เหมือนโฮเอ็มแต่ว่าใช้2ใบในมือกับ3ใบในบอร์ดครับผมรายการนี้เป็นบิ๊กบัลตี้นะก็คือ buy in เนี่ย 16,000 นะครับแต่ว่าถ้าเราทำให้ใครตกรอบได้เนี่ยก็คือได้ค่าหัวเนี่ยเราจะได้ 7,000 เลยจริงใครอยากลองก็ผมว่ามาลองได้เลยนะคือ PLO เป็นเกมที่ GTO ไม่ได้มีแพร่หลายมากแล้วก็แต่ละคนเล่นสไตล์ต่างกันออกไปจริงเรามาลองเล่นแล้วก็มาดูว่าไพ่แบบไหนที่ฮิตฟลอปได้ง่ายข้อดีของ PLO คือมันเป็นเกมที่คนจะบลัฟไม่ค่อยเยอะถ้าใครค่อนข้างแบบไม่ชอบบลัฟอะไรเงี้ยมันเล่นแล้วจะสบายใจกว่าเพราะว่าโอกาสติดมันเยอะคนก็จะบลัฟน้อยกว่าการเล่นก็จะดูเดือดหน่อยตอนช่วงต้นเพราะว่าคนอยากได้ค่าหัวนะได้ค่าหัวเยอะก็คุ้มในช่วงแรกๆครับสอนครับอนุสรณ์อาศิระเลิศศิริครับเป็นรายการ Single Day High Roller ครับเข้ามาตอนน่าจะมีประมาณ50 Big Buy ครับAlong comes King 8-5. So they did hit a big bear. Just gotta avoid 10s or run a runner. Less of the turn. Oh, no out. So 2 out. Just gotta avoid 2 black, 10. Less deliverable. ออก10แดงนี่ก็ลบเหมือนกัน Alright, go low. พยายามเอาตัวรอดนะครับในแต่ละรอบอย่างเงี้ยแล้วก็มีได้แบบดับเบิลอัพมาบ้างอย่างเงี้ยครับตาต่อมาเลยเราก็ได้ฟูลเฮาส์ก็เลยได้ดับเบิลอัพมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ตาต่อมาก็ได้ King A แล้วก็ได้มา 3 way ครับมันก็เลยขึ้นมาเข้า Final Table ตอนอันดับ 2ข้อดีคือชิปเยอะแต่ว่าข้อเสียคือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอีก2คนนะครับฝีมือค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับมันก็เลยต้องค่อนข้างเล่นระวังแล้วก็ส่วนคนที่ชิปน้อยกว่าแล้วก็เล่นพอๆกันเนี่ยดันไปอยู่ตรงข้ามกันหมดอะไรเงี้ยมันเลยไม่ค่อยได้ advantage ตรงนี้เท่าไหร่แต่ก็พยายามรักษาลำดับตัวเองไว้ครับเพราะว่าเป็นเรื่องของ ICM ด้วยนะฮะแทนที่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็คือมันมีตาหนึ่งที่ผมถือ King 3เขาถือKing 9บอร์ดออกมาเนี่ยจะเป็น3 A แจ็คเขา continue bet ซึ่งผมคอไปทีนึงตอนเทิร์นเนี่ยออกมาเป็น5ซึ่งตอนนั้นมีแฟลตดออยู่ผมเลือกที่จะเช็คแต่เขาเลือกเช็คแบ็คผมก็เลยคิดว่าเขาไม่น่าจะมี A หรือมีแจ็คแล้วใบสุดท้ายก็ตก8ผมเช็คแล้วเขาก็เลสมา800,000ซึ่งเกือบเท่าพอร์ตเลยอย่างเงี้ยครับคิดแล้วมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เลยอย่างเงี้ยก็เลยเอา3ไปจับเขาแล้วก็ได้เขามาได้มาตอนนั้นน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เราชิปกลับมาแซงเขาไม่คิดว่าตัวหน้าของเต้ของคุณเทนออกมาดีมากเลยผมไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งนะครับโชคดีที่ได้เพื่อนๆมาสอนอะไรเงี้ยครับนี่เพื่อนๆกลับบ้านได้หมดแล้วตอนแรกครับน้องสาวก็เหมือนกันน้องสาวก็กลับบ้านไปนอนเรียบร้อยแล้วแต่พอรู้ว่าเขา Final Table แล้วก็มีชิปเป็นอันดับ2ทุกคนก็กลับมาที่นี่เชียร์กันอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับเต้ก็ง่วงนอนมากก็ยืนดูคอยเทรนให้อย่างเงี้ยครับตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็สนุกมากๆเลยครับSuperstar Champion Vajara Longwinchit กำลังจะไปลงรายการ Sunday Super Stack นะครับเฮ้ยทีมสตาร์ได้ที่12กันหมดเล่นHigh Roller Mystery Bounty